นับสนุนโดยซิงเกิลใหม่จากวงเคนายโลกคู่ขนานแฮปปี้เฮลตี้ไซแนนทุกชิ้นฟินทุกคำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสดใหม่จากห้องข่าวพีมูคุณแม่เผยแพรว่าเครียดหนักหลังป่วยโควิด-19 ร้องไห้เพราะกลัวแพร่เชื้อให้คนอื่นคุณแม่เผยความรู้สึกแพรวานิชาพัฒน์หลังป่วยโควิด-19 ทั้งเครียดทั้งเสียใจร้องไห้กลัวจะแพร่เชื้อให้คนรอบข้างให้กำลังใจเราจะผ่านไปด้วยกันจากกรณีดารานักร้องสาวแพรวานิชาพัฒน์เจ้าของเพลงรักติดไซเลนออกมาโพสต์แจ้งข่าวว่าตนเองติดโควิด-19 หลังรู้สึกไม่สบายใจและได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลโดยไม่รู้ว่าไปติดมาเมื่อไหร่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยล่าสุดเมื่อช่วงค่ำของวันที่20มีนาคมที่ผ่านมานะครับคุณแม่ของแพรวานิชาพัฒน์ก็ได้โพสต์ถึงความรู้สึกของลูกสาวหลังรู้ว่าตนเองป่วยนะครับระบุว่าแพรวาเครียดร้องไห้เสียใจบอกว่าหนูกลัวจะแพร่เชื้อให้คนรอบข้างค่ะสงสารลูกไม่ได้ห่วงตัวเองเราจะผ่านไปด้วยกันและแคปชั่นนะครับแม่ก็ไปกอดไม่ได้เข้มแข็งนะลูกทั้งนี้ได้มีแฟนๆเข้ามากดไลค์ร่วมส่งกำลังใจให้แพรวานิชาพัฒน์และครอบครัวกันเป็นจำนวนมากนะฮะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก .com นะครับฝากซิงเกิลใหม่จากวงเคนายโลกคู่ขนานครัวซองแซนด์วิชอร่อยๆนะครับจาก Happy Healthy สนใจสั่งออนไลน์ได้เลยนะครับทาง LINE Application PPEPSIMK และทาง IG Happy Healthy Underscore by แก้วและสำหรับใครที่สนใจพิมพ์คำว่า PNews ก่อนสั่งจะได้รับโปรโมชั่นพิเศษทันที Happy Healthy ไส้แน่นทุกชิ้นฟินทุกคำและเช่นเคยนะครับฝาก PNew Facebook Page Twitter ห้องข่าว PNews IG PNew Station และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับสำหรับคุณผู้ชมที่รับชมห้องข่าว PNew ทางมือถืออย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ